นี่ดอยอินทนนท์บริเวณพระบรมสารีริกธาตุลมแรงมาก15องศาเพื่อนๆอยากให้เพื่อนคุณมาคนไหนไม่ได้มาเที่ยวชมก็เชิญนะหนาวมากโอ้ยดูบนพระมหาธาตุนะครับพระมีธนีดลนะครับแล้วก็พระมหาธาตุนะครับอีกธาตุหนึ่งคือนกพลภูวิสิรินะครับบรรยากาศความหนาวทรมานมากอยากเห็นต้องอดทนคนถ่ายก็จะทั้งกล้องสวยนะนี่สวยดูจากมุมกล้องวิดีโอนี่สวยมากนี่ทั้งสองเก็บบรรยากาศมาให้ดู
ขึ้นมาจุดสูงสุด บนดอยอินทนนท์นะครับระดับน้ำทะเล 2,565 เมตรหนาวมากหนาวมาก70 บาทกล่องเท่าไหร่150 140 บาท130 130ได้ไขมันมันจะเป็น130 200เนาะ130 70ได้ค่ะ เดี๋ยวจะดูก่อนนะ100 เวลาไปอื่นไม่ทันเขาจะไปวัดอะไรก็วัดจอมัดแจไม่ทันนะแต่ดีแต่ว่าดูว่าอะไรวะ เหมือนกันนะหมูทำเหมือนเบงขาลง น้อง100 เดียวครับ อันนี้มะม่วงข้าวมันเอา เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน นี่ไม่ได้ยินเลย เหมือนกันนะนี่ของใหญ่หรอ